พายุเขาครับพาดูร้อนครับเนี่ยเบิ่งลมบอกยังนะครับเบิ่งในยานเลยผมได้ยินว่าผมดูการประหยัดครับมืดมากแล้วครับโอ้ต้องฝ่าเสียงลมอ่ะเรื่องนี้เนาะพายุง่วงลนเจ้าสาวพายุเขาฮะปลอดภัยที่สุดวันนี้เราจะเกี่ยวข้าวตำหนิเด้อครับเด้อครับอาเลยมาในญาติครับลมแรงไปดูร้อนสำเร็จนะครับเด้อในญาติครับพายุเขาครับพี่น้องพายุเขาแล้วพายุครับเนี่ยยังไงเหมาะมาเลยนี่เรื่องครับ